านชาลาที่1โปรดระมัดระวังขบวนรถเข้าในชานชาลาที่1ด้วยค่ะตอนนี้6:45ตื่นเช้ามากตื่นเช้ากว่าไปทำงานอีกเรากำลังจะเดินทางไปนี่เป็นครั้งแรกที่เราสองคนนั่งรถไฟแบบโลคอลไปเที่ยวกาญจนบุรีค่ะเรามาขึ้นต้นสายที่สถานีธนบุรีและนั่งไปสุดถึงสถานีปลายทางน้ำตกค่ะมันเป็นประสบการณ์ที่น่าประทับใจมากแล้วก็ดีใจมากที่ได้ทำเพราะว่าระหว่างทางมาเจอผู้คนมากมายทั้งแม่ค้าทั้งวิวทิวทัศน์สวยๆถ้านั่งรถยนต์ส่วนตัวเองก็ไม่มีโอกาสจะได้เห็นวิวแบบนี้ตอนนี้เราอยู่ที่รถไฟสายมรณะไทยพม่านะคะและจะผ่านถ้ำกระแสซึ่งติดกับรถไฟเพื่อความโชคดีเขาให้เอามือไปแตะที่ถ้ำอย่างที่เป้งทำค่ะถึงสถานีน้ำตกแล้วนะครับก็รถของโรงแรมมารับขึ้นเลยใช่ป่ะพี่เราก็มาถึงรีสอร์ทของเราแล้วนะครับบูติกราฟรีสอร์ทบ้านพักของเราคืนนี้ที่เขากำลังพาไปที่แพนี่ขอบคุณครับ ตอนนี้เราก็มาถึงห้องพักเรียบร้อยแล้วนะครับนั่งรถไฟมาจากกรุงเทพ5 ชั่วโมงสนุกมากแต่ว่าแอบเหนื่อยก็นี่เราอยู่ริมแม่น้ำเควหรือควายเนี่ยแหละครับเราอยู่ริมแม่น้ำตอนนี้สวยมากดูเดี๋ยวผมพาไปดูห้องพักนะก็เป็นห้องพักติดริมแม่น้ำเลยนี่ต้าสุดมันคือแม่น้ำเควหรือควายเควแม่น้ำเคว แอยู่แม่น้ำเควนะครับนี่เดินออกมาจากห้องก็เป็นระเบียงที่เป็นแพที่ลงไปเหยียบเมื่อกี้เห็นไหมก็เหยียบได้เลยน้ำเขาบอกว่าลึกประมาณ1 เมตรกว่าแต่เขาไม่ให้ลงเพราะว่าน้ำมันเชี่ยวมากแต่เขามีพื้นที่ตรงนั้นให้ลงไปเล่นน้ำได้ครับสวยมากๆเลยนี่คือเหตุผลที่เขาไม่ให้ลงนะน้ำมันเชี่ยวมาดูเท้าแบบแกว่งเลยดูดิใช่ไหมใช่มันขาสั้นจัง เห็นปะน้ำแรงมากเลยดูนี่เท้าเฉยๆนะเนี่ยเอ้ยมีปลา มันจะมากินเราวะเนี่ยเนี่ยมันอยู่นี่เห็นไหมมันว่ายทวนกระแสน้ำอยู่แต่กล้องไม่น่าจะเห็นไม่เห็นนะอันนี้ไงขึ้นมานี่ไงไม่เห็นว่ามันว่ายทวนกระแสน้ำนี่ไงเอ้ยน่ารักอ่ะห้องอาบน้ำครับคือดีเป็นห้องกั้นแยกแล้วก็มีเป็นแบบไม้โอ้ยน่าอาบมากเลยดูสวยงามแล้วก็มีน้ำอุ่นให้น้ำก็ใสนะครับมีปลาเต็มเลยป่ะเดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปสำรวจสถานที่รอบๆโรงแรมนะครับเดี๋ยวผมขอเดินก่อนเดี๋ยวตกออเทนติกมากสวยงามตอนแรกจะขึ้นสะพานนี้นะครับแต่ว่ามันขาดมันไม่สามารถไปได้ก็เลยอดนะครับลิต้าบอกว่าอยากเป็นเหมือนใบเฟิร์นกับมาริโอในเรื่องสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักตอนนี้ก็กำลังจะไปล่องแพนะครับจะเริ่มต้นที่ต้นสายแล้วก็มาจบลงที่โรงแรมค่ะเราซื้อแพ็กเกจทัวร์กับโรงแรมค่ะมีแค่เรา2 คนไม่มีคนอื่นมาด้วยเราก็มาถึงที่ล่องแพเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้อันนี้มันเหมือนฉากในหนังที่แบบมันจะมีจระเข้โผล่มาใช่ไหม private มากไม่ได้ถึงขั้นไอโซเลตจะพายเรือพาเราไปล่องแพตอนนี้เป้งจะลงไปแล้ว ขอเวลาผมนิดนึง
มันน่ากลัวใช่ไหมดูดิมันแบบแล้วมันเงียบอ่ะเดี๋ยวลงมาด้วยกันขึ้นมาเมื่อกี้เขานึกว่าไอ้นี่คืองูกลัวมากเลย แต่สวยมากเลยนะถ้าคนไม่กลัวคือแบบสนุกมากอะท้องฟ้าก็สวยหลบอย่าไปเกาะกันไดเราโอเคปล่อยนะปล่อย รู้สึกไงคะ มันมีเงาเมื่อกี้มีเงาในน้ ปลาหรือเปล่า ำตามบ้าเครียดมากเครียดกว่าทำงานอีกตอนนี้เริ่มไม่กลัวแล้วเพราะคนมันเริ่มเยอะ เป็นไง แล้ว บ้าง เห็นมี2 ฝั่งเริ่มมีคนไม่กลัวแล้วเท่าไหร่นั่นคนใช่ไหม ไม่ใช่ ใช่ ไหน ไม่ตลก ไม่มี ก็เสื้อส้มๆอ่ะ เสื้อส้มๆมันสไลเดอร์ อ๋อนั่นขอขึ้นแป๊บตอนนี้ก็ขึ้นจากน้ำแล้วกำลังจะหุ่นเรือกลับไปส่งที่โรงแรมครับ สนุกมากยัม อร่อยมากครับ นี่ก็คือสั่งทุกอย่างในเมนูนะคะ เยอะไปไหมไม่หรอกหิวเดี๋ยวก็กินหมดเชื่อดิใจ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปอาบน้ำช้างนะครับนี่สวยมากๆตอนเช้าเลย ตอนนี้กำลังรอจะอาบน้ำช้างนะคะ รู้สึกยังไงคะ ตื่นเต้นมากครับครั้งแรก แต่ตอนนี้ทั้งหลังคือคันไปหมดเลยเมื่อวานมันไปลงแม่น้ำแล้วมันเป็นผื่นแบบเต็มหลังหมดเลยครับ ตอนนี้ผมอะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยว แต่ ก็ เรามาแล้วเราก็ต้องไปให้สุดครับ ขยับหน้านิดนึง โอเคครับ มือวางไว้ พี่จับผมไว้นะ อ๋อไปครับ ขาปล่อยเลยครับ ขาปล่อยเลยครับ ข้างในครับข้างใน เอาเดี๋ยวลูกเดี๋ยวอย่าเพิ่งถ่ายรูปก่อนไม่ได้เลยเนี่ย บน มาครับ อ๋อนังน่ารัก ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องกลัวครับเขาเพราะว่าจุดที่เรานั่งตรงคอเป็นจุดที่ไอ้ข้าวลูกเขาลอยมากเลย แม่น้ำนี้ก็เป็นสถานที่ถ่ายภาพยนตร์ดังๆหลายเรื่อง ช้างที่นี่ก็ได้มีโอกาสไปร่วมแสดงในฉากด้วยค่ะ นอกจากนี้แม่น้ำแห่งนี้ก็มีประวัติอยู่คู่กับคนไทยหลายชั่วอายุคนค่ะ ปล่อยค่อยๆเลยเนี่ย ปล่อยเลยอันนี้คือค่อยแล้วใช่ไหม อ๋อ อันนี้ก็มีความสุขใช่ไหม
วิดน้ำเสร็จแล้วครับถ่ายเต็มที่เลย โอเค นั่นทำเสียงอะไรเหรอคะ เสียงเขาจะเป็นทำคือถ้ามีความสุขนะครับ อ๋อ ถ้าเขาถือก็อยากจะเป็นเสียงเสือโอ้โห อ๋อ น่าจะลงมาแล้ว ไม่เอายัง แฮปปี้ แฮปปี้ครับ ว้าว โอ้เอ้ย เขากินอะไรอ่ะพี่หรอ ต้นไม้ ใช่พี่ถ้าจะลงเลนลงให้แบบนี้ โอเค เอาแบบนี้นะ ครับผม แล้วผมขึ้นไงเนี่ย เหยียบขาเลยพี่ อุ๊ยจริงเหรอเขาไม่เจ็บเหรอ ไม่เจ็บพี่ แน่นะเขาเจ็บ ไม่เจ็บพี่ขึ้น จริงเหรอขึ้นดีแล้วกันเดี๋ยวจับไว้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  โอ้ nice เฮ้ย ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางไปน้ำตกสายโยกน้อยนะครับ ตอนนี้ไม่กินแล้วนะคะ ไก่ย่างส้มตำ ก่อนที่จะทำอย่างอื่นได้นั้นเราต้องกินก่อนครับ เจอร้านแรกก็แวะเลย อร่อยมากอร่อยมาก ไก่ย่างครึ่งตัวนะครับข้าวเหนียวคนละห่อแล้วก็มีส้มตำไทยคืออันเนี้ยอร่อยมากปกติผมไม่ค่อยชมส้มตำว่าอร่อยนะแต่คือจานนี้คืออร่อยแบบอร่อยจริงๆอ่ะคือกัดเข้าปากคำแรกคือแบบไม่ต้องใช้ช้อนซ่อมอ่ะใช้มือกินก็อร่อยอ่ะสั่งเพิ่มครับเพราะอร่อยมากอร่อยแบบอร่อยจริงๆแล้วแบบเอาให้คุ้มมาแล้วนักมวยหันมาดินักมวย โอ้โหคน Good morning นะครับทุกคน เรากำลังจะเดินขึ้นไปกินข้าวเช้ากันวันนี้วันสุดท้ายเพราะเราจะกลับกรุงเทพละถ้าอยู่ในแพนะ แล้วแบบมันปิดกันหมดเลยอะแล้วเวลาใครทำอะไรหรือเรือแล่นมานะคือแกว่งแรงมากเมื่อคืนนอนแทบไม่หลับค่าอาหารกับค่ากิจกรรมมากินกาแฟก่อนขึ้นรถไฟนะครับรถไฟเสียนะครับต้องนั่งนี่อีกประมาณ1 ชั่วโมงก็ไม่มีปัญหานะครับสั่งอีกแก้วรอรถไฟนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังนั่งรถไฟกลับกรุงเทพค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บายบาย ขอบคุณมากที่ติดตาม